มหกรรมแข่งขันรถจักรยานยนต์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในอาเซียนที่รวบรวมเหล่าบรรดารถแข่งที่เวลาดีที่สุดและตัวขี่ที่มากฝีมือไว้ในงาน NGO อาเซียนซูเปอร์เฟส 2025 และที่มากกว่านั้นยังมีรถแข่งจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างอินโดนีเซีย มาเลเซีย ฟิลิปปินส์และประเทศเวียดนามเข้าร่วมการแข่งขันเพื่อชิงชัยและประกาศสักดาว่าใครจะเป็นที่สุดของการแข่งขันครั้งนี้ชิงเงินรางวัลพิเศษมากที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองไทย10 ล้านบาทครับพี่น้องภายในงานยังมีร้านค้าอะไหล่ชั้นนำเข้าร่วมเปิดบูธเพื่อให้ขาช็อปได้เลือกซื้ออะไหล่คุณภาพที่เราคัดสรรมาให้แล้วยังไม่เพียงเท่านี้เราได้ขนกองทัพเหล่าบรรดาอินฟลูเอนเซอร์ที่มีชื่อเสียงเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้ด้วย